ถึงออกกำลังกายก็อาจจะเป็นได้นะคะมีอะไรบ้างเข้ามาฟังกันเลยค่ะ 1. หัวใจเต้นเร็วผิดจังหวะ 2. หายใจสั้นใจสั่นเหนื่อยหอบ 3. คลื่นไส้หน้ามืดใจสั่น 4. แน่นหน้าอกจุกแน่นที่ลิ้นปี่ 5. วูบหน้ามืดเวลาออกกำลังกาย 6. เหงื่อออกท่วมตัวนะคะท่านใดที่ออกกำลังกายหักโหมหรือออกกำลังกายบ่อยๆพยายามสังเกตอาการเหล่านี้นะคะเพราะอาจจะทำให้หัวใจของเราเต้นผิดปกติเต้นผิดจังหวะหรือหนักสุดก็หัวใจวายได้ค่ะ